ที่โรงเรียนบ้านกำแพงเสียนตำบลศรีจุฬาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนายขจรโปร่งฟ้าผู้อำนวยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตหนึ่งภาคกลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานในพิธีมอบเงินช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ลมพายุทำให้เสาไฟฟ้าล้มทับทรัพย์สินของประชาชนหมู่ที่2หมู่ที่8ตำบลศรีจุฬาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกโดยมีนายสิทธิชัยกิตติธเนศวรอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครนายกกล่าวต้อนรับประธานในพิธี โดยมีนายตระกูลกุลบุญนิธิผู้จัดการไฟฟ้าจังหวัดนครนายกรายงานวัตถุประสงค์พร้อมมีผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านคณะครูอาจารย์และประชาชนที่ได้รับผลกระทบเข้ารับมอบเงินในครั้งนี้จำนวน38รายมีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน3รายรวมเป็นเงิน2,643,400 บาท